เหมือนเดิมครับมีเมาส์ใหม่เมื่อไหร่ก็ได้เจอกับเรานะครับ PPD Channel ครับวันนี้อยู่กับ ATK A9 Air Plus นะครับเติมคำว่า plus มาครับแน่นอนมีความแตกต่างกับ ATK A9 Air ตัวปกติครับเพราะว่าเขาใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่เป็น3955แล้วตัวเก่าเนี่ยเป็น3950นะครับซึ่งเซ็นเซอร์ใหม่เนี่ยมันปลดล็อกความสามารถบางอย่างที่ในคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับว่ามันทำอะไรเพิ่มได้ตัวสีก็ยังมีเหมือนเดิมครับคือสีแพนด้าสีส้มแล้วก็สีดำสีขาวนะครับก็ผมเลือกเป็นเวอร์ชันสีส้มมาจะได้มีความแตกต่างกับตัวก่อนคือตัวก่อนของผมอันนี้เป็น3950เป็นสีแพนด้าอันนี้เป็น3955นะครับส่วนของในกล่องก็มีความเหมือนเดิมครับมีตัวเมาส์นะครับตัวรับ 8K เหมือนเดิมใส่เคเบิลแล้วก็จะมีพวกเป็นฟีดผืนใหญ่ซึ่งผมติดกับใต้ตัวเมาส์แล้วนะครับเป็นฟีดผืนใหญ่แล้วก็เรื่องของรูปทรงเรื่องของโครงของตัวเมาส์มันเหมือนกับเวอร์ชันตัวก่อนเลยซึ่งถ้าเกิดตัวก่อนเนี่ยใครเจอปัญหาเรื่องเวลาใส่ฟีดดอทแล้วตัวฟีดมันจมผมคิดว่าก็น่าจะเจอกับตัวนี้เหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรส่วนด้านล่างเลยนะครับให้ฟีดดอทมา10จุดนะครับรวมถึงเป็นฟีดจุดเล็กแบบนี้4ชิ้นนะครับแล้วก็เป็นกริปเทปอีก1ชุดเรื่องของรูปทรงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับส่วนของภายนอกเหมือนกับตัวก่อนเลยนะครับไม่มีอะไรอัปเกรดเลยนะครับแล้วก็น้ำหนักผมขอเรียกว่ามันเท่ากันแล้วกันหนักเท่ากันนะครับส่วนเรื่องของสเปคครับทุกอย่างมีความเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวิตช์นะครับเป็น K Optical นะครับปริมาณแบตนะครับ MCU ตัวประมวลผลก็ใช้ตัวเดียวกันที่เป็น MCU ตัวประหยัดพลังงานสิ่งที่แตกต่างกันอย่างเดียวเลยคือเซนเซอร์แตกต่างกันแค่นั้นครับจบเลยเซนเซอร์แตกต่างกันนะครับซึ่งตัวนี้ใช้เป็น3955นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ของเมาส์จีนนะครับ DPI สูงสุดเนี่ยตัวนี้รีดได้ถึงประมาณ 50,000 ค่า IPS อยู่ที่850นะครับตัวเก่าอยู่ที่750นะครับแล้วก็ค่าความเร่งอยู่ที่ 75G กับ 50G นะครับซึ่งสิ่งที่มันเพิ่มเรื่องของ IPS ก็อย่างที่เรารู้กันมันจะเป็นเรื่องของการจับค่าตัวเมาส์เวลาเราสะบัดเมาส์ไวๆนะครับเมาส์ที่มีค่า IPS เยอะนะครับมันจะติดตามมือเราไม่ว่าเราจะสะบัดจะเหวี่ยงแรงเท่าไหร่นะครับตัวเมาส์ก็จะไม่หลอนแต่ผมขอบอกไว้ตอนนี้เลยว่าเซนเซอร์3950ก็ดีอยู่แล้วนะครับ IPS 750ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับการที่เพิ่มเป็น850ผมไม่รู้สึกว่ามันจะสร้างความได้เปรียบต่อการเล่นเท่าไหร่นะครับจากการที่ได้ลองนำไปใช้งานจริงๆซึ่งผมขอฟันธงง่ายๆเลยแล้วกันนะครับเรื่องของความสามารถเซนเซอร์3950กับ3955ไม่ได้แตกต่างกันจนถึงขั้นสัมผัสได้ไม่ได้แตกต่างกันจนถึงขั้นต้องซื้อเมาส์ใหม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่3955มีความสามารถในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆที่เราต้องปรับในซอฟต์แวร์นะครับเดี๋ยวไปดูกันซึ่งซอฟต์แวร์นะครับเขาจะมีให้เลือกทั้งตั้งค่าผ่านเว็บนะครับแล้วก็โหลดลงเครื่องแต่ผมแนะนำให้ใช้เป็นเวอร์ชันโหลดลงเครื่องจะดีกว่านะครับเพราะว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็การตั้งค่าผ่านเว็บบางครั้งเว็บมันล่มด้วยนะครับอันนี้ผมเจอมากับตัวนะครับก็โหลดลงเครื่องจะดีที่สุดนะครับซอฟต์แวร์ครับเหมือนเดิมครับหน้านี้เป็น remap ปุ่มนะครับ macro setting DPI setting นะครับสามารถเซตได้สูงสุดอยู่ที่ 50,000 นะครับ performance setting ครับพึ่งเรทสูงสุดที่ 8,000 นะครับแล้วก็เหมือนเดิมจะมี3โหมดการใช้งานให้เลือกนะครับอันท็อปสุดก็คือ cumulative firmware max นะครับจะมี fps 20,000 นะครับแล้วก็อันนี้คำนวณปริมาณแบตให้ด้วยนะครับก็สามารถใช้ได้ราวๆ19ถึง23ชั่วโมงในพึ่งเรท 8,000 แต่ถ้าเกิดเราใช้พึ่งเรท 1,000 นะครับแล้วก็ใช้โหมด basic ธรรมดาจะใช้ได้อยู่ที่ราวๆ300ชั่วโมงเพราะว่า MCU เป็นตัวประหยัดพลังงานครับตรงนี้ครับหน้าไฮไลท์เลย parameter setting นะครับอันนี้ motion sync light correction ripple correction ก็ข้างไปแล้วกันนะครับ key debug ปรับได้นะครับ representance สามารถปรับเพิ่มได้ทีละ 0.1 นะครับสูงสุดอยู่ที่ 1.7 นะครับแล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ 0.7 ครับตรงนี้ครับ sensor rotation ปรับได้เช่นกันแต่ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับไฮไลท์เลยคือตรงนี้ครับ virtual sensor offset นะครับพูดง่ายๆคือเราสามารถปรับตำแหน่งเซ็นเซอร์แบบจำลองได้นะครับตามภาพนี้เลยว่าเราจะให้เซ็นเซอร์เลื่อนไปด้านหน้าหรือจะให้เซ็นเซอร์ถอยมาด้านหลังนะครับซึ่งสิ่งนี้มันแตกต่างกันในเรื่องของความเร็วเวลาเราวาดตัวเมาส์นะครับซึ่งเรื่องนี้มันเข้าใจง่ายๆนะครับสมมุติเราล็อกแขนเราไว้นะครับเมาส์ที่มีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหน้านะครับมันจะมีวงจะมีทิศทางจะมีระยะที่เราสามารถลากตัวเมาส์ได้ยาวกว่าเมาส์ที่มีเซ็นเซอร์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับอันเนี้ยมันจะเป็นระยะทางที่สั้นๆซึ่งสิ่งนี้ผมได้ลองเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับเมาส์ที่มีเซ็นเซอร์อยู่ตรงกลางนะครับจะมีระยะการเคลื่อนที่อยู่ที่เส้นตรงกลางตรงนี้นะครับกับเมาส์ที่เราจำลองเซ็นเซอร์อยู่ด้านท้ายตัวเมาส์นะครับมันมีระยะการเคลื่อนที่เท่ากันกับเซ็นเซอร์อยู่ตรงกลางนะครับแต่ถ้าเราเซตตำแหน่งเซ็นเซอร์จำลองไว้ที่ด้านหน้าตัวเมาส์นะครับมันจะมีทิศทางการเคลื่อนที่ที่มากกว่านะครับซึ่งสิ่งนี้มันเป็นการจำลองผมรู้สึกว่าหลักการเนี้ยมันเป็นการเหมือนเป็นคูณค่า DPI ไปอะสมมติเราใช้ DPI 800นะครับเซ็นเซอร์อยู่ตรงกลางนะครับเราใช้ DPI 800ถ้าเราเลื่อนไปด้านบนนะครับมันจะค
คูณ DPI ให้ได้อยู่ที่ประมาณ 1,200 ก็คือเมาส์มันจะเร็วขึ้นเมาส์มันจะไวขึ้นซึ่งสิ่งเนี้ยมันเป็นการจำลองมันไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งจริงๆนะครับถ้าถามผมนะสิ่งนี้มีประโยชน์ไหมผมรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์แต่อย่างที่ผมเคยเล่าไปนะครับเมาส์ที่มีตำแหน่งเซนเซอร์อยู่ค่อนไปทางด้านหน้าหรือว่าอยู่ใกล้กับปลายนิ้วเรามากที่สุดอะอยู่ใกล้กับนิ้วเราตรงเนี้ยมันจะเหมือนทำให้การเล็งของเราเป็นธรรมชาติเหมือนเราจะใช้นิ้วเราในการเล็งซึ่งมันจะทำให้มีความแม่นยำมากขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกอันเนี้ยมันเป็นการจำลองมันไม่ได้เลื่อนจริงๆมันจะมีความแตกต่างกับอย่างตัวเนี้ยครับ G-Vook นะครับตำแหน่งเซนเซอร์ของเมาส์ตัวนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับจุดตรงเนี้ยอันนี้คือตำแหน่งเซนเซอร์นะครับสังเกตว่ามันจะมีความใกล้กับนิ้วเรามากที่สุดซึ่งสิ่งนี้นะครับมันจะเพิ่มความแม่นยำในการเล็งอันเนี้ยเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งเซนเซอร์ของแท้นะครับส่วนอันนี้มันจำลองนะครับเปลี่ยนตำแหน่งแบบของปลอมนะครับถามว่ามีประโยชน์ไหมส่วนตัวผมคนรีวิวผมไม่รู้สึกว่ามันมีประโยชน์เท่าไหร่นะอีกฟังก์ชันหนึ่งครับ Dynamic DPI Curve นะครับอันเนี้ยเราจะเจอเทคโนโลยีนี้ในเมาส์ของ Razer นะครับ Razer เขาใช้เทคโนโลยีนี้มานานแล้วนะครับแต่ ADK เพิ่งนำมาใช้นะครับพูดง่ายๆคือเวลาเราสะบัดเมาส์อันนี้ใช้คำว่าสะบัดนะครับถ้าเกิดเลื่อนธรรมดาฟังก์ชันนี้จะไม่ทำงานนะครับมันจะมีการเร่ง DPI ในช่วงสะบัดเนี่ยเร่ง DPI ไประดับหนึ่งซึ่งจะทำให้เวลาเราสะบัดตัวเมาส์จะหันได้มากกว่าเดิมนะครับคือถ้าเกิดเราเลือกตรงนี้เป็นโหมดคลาสสิกนะครับคือเหมือนการใช้งานธรรมดานะครับมันจะไม่ได้เร่ง DPI อะไรนะครับเวลาผมสะบัดเมาส์นะครับทิศทางการเคลื่อนที่ก็จะอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดผมปรับเป็น natural นะครับสังเกตว่าเส้นกราฟมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเวลาผมสะบัดเมาส์นะครับตัวเมาส์จะมีทิศทางการเคลื่อนที่ที่มากกว่าแบบคลาสสิกเมื่อกี้นะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเราเล่นเมาส์ช้านะครับแล้วเราเปิดฟังก์ชันนี้แล้วเราสะบัดเมาส์นะครับมันจะมีทิศทางการเคลื่อนที่ที่มากกว่าปกตินะครับตัวเมาส์จะมีการเร่ง DPI สูงสุดในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็แบบจัมป์นะครับจัมป์นี่คือการกระโดดเลยนะครับสังเกตนะครับเวลาผมตวัดปุ๊บนะครับมันเกือบจะหันครบ360องศาเลยอันนี้มีประโยชน์มากสำหรับคนที่เล่นเมาส์ช้าๆแล้วแบบต้องการที่จะหันแบบจากหน้าไปหลังเนี่ยฟังก์ชันนี้จะช่วยได้มากนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปมันก็อาจจะทำให้การใช้งานของเรามันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่เพราะว่ามันใช้ซอฟต์แวร์ในการช่วยเหลือนะครับถามว่าฟังก์ชันนี้มีประโยชน์ไหมส่วนตัวผมแล้วกันนะคนอื่นไม่รู้นะครับอันนี้จากผมคนเดียวผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เพราะว่ามันทำให้การใช้งานของเรามันไม่เป็นธรรมชาติผมอยากจะให้เพื่อนๆใช้ความสามารถของตัวเรามากกว่าใช้ทักษะการเล่นของเรามากกว่าที่จะใช้ประโยชน์จากซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันทำให้การเล่นของเราไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ก็อันนี้เผื่อนะครับเวลาเราไปใช้เมาส์ตัวอื่นเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีฟังก์ชันนี้ก็ได้นะครับมันก็อาจจะทำให้การเล่นของเรามีความผิดเพี้ยนไปหน่อยนะครับถามว่าสิ่งนี้ดีไหมโอเคดีนะครับแต่เราก็เลือกได้ว่าจะใช้งานหรือไม่ใช้นะครับแต่สำหรับคนรีวิวขอไม่ใช้แล้วกันนะครับซึ่ง2ฟังก์ชันนี้ครับเราจะเจอแค่ในเมาส์ที่ใช้เซนเซอร์3955นะครับเมาส์ตัวเก่า3950จะใช้ฟังก์ชันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเฟิร์มแวร์มันคนละตัวกันนะครับส่วน Polling Rate ครับแน่นอนว่าอยู่ที่ 8,000 นะครับโอเคครับความรู้สึกในการใช้งานเหมือนกับ A9 Air ตัวปกติเลย ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนั้นไม่ได้รู้สึกว่ามันจะทำให้เราเล่นดีอะไรขนาดนั้นแน่นอนว่าเซนเซอร์มันดีขึ้นเซนเซอร์ดีขึ้นอันนี้ชัดเจนมากๆครับเซนเซอร์ดีขึ้นแต่ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจะดีแบบก้าวกระโดดขนาดนั้นดีแบบรู้สึกได้ขนาดนั้นคือพูดง่ายๆนะถ้าคนที่มี A9 Air อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเสียเงินอัปเกรดเพื่อเปลี่ยนนะครับแต่คนที่เคยใช้แต่ G Pro มาตลอดชีวิตไม่เคยจับ A9 เลยนะครับผมอยากจะให้ข้ามไป A9 Air Plus เลยดีกว่าเพราะว่ามันก็ได้ของใหม่กว่านะครับอันนี้มันอาจจะผลิตนานแล้วตัวนี้มันเพิ่งออกเลยก็น่าจะดีกว่านะครับก็นั่นแหละอย่างที่บอกความสามารถที่มันเพิ่มมาเนี่ยถ้าคนที่ใช้งานจริงๆนะผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มันช่วยเราได้มันทำให้การเล่นของเรามีสกิลที่ดีขึ้นหันได้ไวมากขึ้นแต่สำหรับตัวผมอยากจะเน้นเรื่องทักษะส่วนตัวของเรามากกว่าใช้งานจากข้อมือของเราจริงๆใช้งานจากกำลังแขนของเราจริงๆสิ่งนี้ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่าส่วนเรื่องของราคาและการสั่งซื้อนะครับอันนี้ผมทิ้งช่องทางการสั่งซื้อทั้งหมดไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada มีหมดนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมสั่งมาจากเว็บไซต์ของ ATK นะครับมันก็จะได้เรื่องของปลอกแขนของ ATK นะครับแล้วก็จะเป็นฟีดดอทของ ATK ซึ่งผมยังไม่ได้ลองแกะเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นของแถมนะครับถ้าเกิดสั่งซื้อผ่านเว็บนะครับแล้วก็สั่งซื้อผ่านเว็บประมาณ7 วันถึงบ้านเราเลยนะครับก็สะดวกช่องทางไหนก็ไปสั่งซื้อทางช่องทางนั้นแล้วกันนะครับมันก็จะมีบางช่องทางที่มีส่วนลดเหมือนกันนะครับอย่างของผมก็จะมีใน Shopee Video ผมจะมีโค้ดลด 25% ยังไงลองเข้าไปดูใน PVD Channel ใน Shopee Video แล้วกันนะครับก็นั่นแหละนี่คือทั้งหมดของ A9 Air Plus นะครับถามว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนขนาดนั้นไหมไม่จำเป็นนะครับใครมีตัวนี้อยู่แล้ว
มันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับแต่คนที่ยังไม่เคยใช้แนะนำ Air Plus เลยนะครับแล้วก็อนาคตมันมีแน่นอนนะครับ ADK V2 VT อะไรก็ว่าไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ล่าสุดเราเห็นเป็น F1 V3 แล้วใช่ไหมครับนั่นแหละเซนเซอร์ยังเป็น395เหมือนเดิมนะครับแต่ MCU มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ยังไม่รู้ความสามารถของเขาเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะแรงกว่าตัวปัจจุบันนะครับเพราะว่าตัวปัจจุบันเนี่ยเขาเน้นเรื่องการประหยัดพลังงานนะครับนิดนึงนะครับแล้วก็คลิปหน้าครับรอเลยครับ ATK X1 Air Plus นะครับอันนี้เวอร์ชัน Plus นะครับแน่นอนใช้เป็น3955นะครับแล้วก็เป็นสี Silver Blaze นะครับสีที่โคตรสวยเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับเมื่อกี้ผมได้ลองใช้แล้วซอฟต์แวร์เหมือนกับ X9 Air Plus ทุกอย่างเลยครับเพราะว่าใช้เซนเซอร์ตัวเดียวกันคือ3955เพราะฉะนั้นคลิปรีวิว X1 Air Plus ตัวนี้ผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับก็มาดูคลิปนี้แล้วกันอยากจะเจาะลึกเรื่องของถ้าเกิดมันเปรียบเทียบกับ Viper V4 Pro มากกว่าเพราะว่าตัวนี้นะครับมันโคลน Viper เนอะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกันมันมีอะไรที่แตกต่างกันนะครับรอดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรพิมพ์ไม่ได้คลิปนี้ได้เลยครับ